อร่อยจนไม่รู้สึกว่ามันอยู่ที่ตลาดนั้นนะอยู่ราเมงร้านดีๆอ่ะโหถ้าบอกว่าอยู่ในห้างดังแบบพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์เชื่อนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลแบร์ฮักแฮ่ตอนนี้อยู่ที่ตลาดฟู้ดวิลล่านะครับเป็นตลาดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นย่านแบบไฮโซย่านราชพฤกษ์คนมีเอาไม่สนใจอีกแล้วเป็นไงทุกคนคืออาหารตลาดที่เนี่ยมันเป็นอาหารที่มันไม่เหมือนตลาดบ้านผมอ่ะมันเป็นตลาดแบบขายอาหารจานละ100ขึ้นไปครับจานละ70อ่ะสตาร์ท70 บาทแล้วดูดิราเมงร้านนี้เป็นราเมงที่เขาขายราเมงทัฟเฟิลอ่ะแล้วก็เป็นเนื้อเบิร์นไฟอ่ะโอ้ซึ่งมันหาทั่วไปจากตลาดที่ไหนไม่ได้นะครับมีทัฟเฟิลมีกั้งมีทุกอย่างที่คุณอยากได้อ่ะโอ้โหดูไปดิอร่อยจนไม่รู้สึกว่ามันอยู่ที่ตลาดนั้นนะอยู่ราเมงร้านดีๆอ่ะแย่แกพูดไม่รู้เรื่องเลยแกจุดสำคัญอ่ะของราเมงที่ดีคือไข่ออนเซ็นเว้ยแกดูไข่ร้านนี้ดิโอ้โหข้างนอกเปลือกมันน้ำตาลข้างในมันขาวๆคือละมุนพอดีมากน้ำซุปมีกลิ่นทัฟเฟิลแต่ไม่ทัฟเฟิลมากเกินไปทำให้ไม่เลี่ยนสามารถซดจนหมดถ้วยได้แล้วก็ไม่มันจนเกินไปนะคะแล้วก็หอมมากโอ้ว้าวเฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยมากเราตัดสินใจแล้วตั้งแต่คลิปไก่2 วีแล้วว่าเราจะทำคลิปนานขึ้นเราจะพูดให้มันมากขึ้นนะกินไปคุยไปจะไม่รีวิวร้านอื่นแล้ววันนี้ทำไมอร่อยขนาดเนี้ยแต่กินเนื้อก็อร่อยอร่อยมากอร่อยตกใจโอ้ถ้าบอกว่าอยู่ในห้างดังแบบพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์เชื่อนะราคาเท่าไหร่นะ189 บาท189 บาทแกแต่ถ้าขึ้นห้างอ่ะไม่รู้นะสมมติบายเทสนะอาจจะ400แน่นอน300-400อ่ะตอนนี้เรากำลังนั่งกินข้าวอยู่หน้าร้านแบร์เฮาส์สาขาฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะครับนี่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสาขาที่เท่าไหร่แล้วฮะ20ค่ะแป๊บเดียวเอง4 ปี20 สาขานะครับปีหน้าเท่าไหร่จะขยายอีก20โอ้โหเดือดจริงๆคนนี้เรียกได้ว่าขยายโดยที่ไม่สนใจดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทางมันเดี๋ยวก็ลดมีเท่าไหร่กู้ให้หมดเอาให้หมดตัว ผมมีคลิปรีวิวสาขาอยู่ใน TikTok นะครับเดี๋ยวเอามาอินเสิร์ตให้ดูเลยรีวิวร้านแบร์เฮาส์ฉบับผู้คุมการก่อสร้างนะครับผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะทำร้านชานมได้บานปลายขนาดนี้ตั้งงบไว้4 ล้านอาจจะเลยไป5ด้วยซ้ำเพราะอะไรไปดูกันก็สาขานี้เป็นสาขาที่พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าเดิมทีเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นร้านที่ไม่มีอะไรเลยเราก่อสร้างอาคารขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยและอะไรที่ทำให้มันแพงรู้ไหมข้างล่างนี่ท่อนี่มันเป็นท่อระบายน้ำที่มันมีกลิ่นอาหารทะเลอันนี้มันต้องปูพื้นให้ปิดกลิ่นอาหารทะเลตรงเนี้ยเสาเหล็กเป็นโครงสร้างร้านเนี่ยครับทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าทนมากอึดมากแล้วก็แพงมากเพราะเหล็กแพงมากนะครับสาขานี้เรามีสิ่งที่เรียกว่าน้ำผุดจ่องๆนะครับแต่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าน้ำผุดจ่องๆนี้มันมีประโยชน์ไว้เพื่ออะไรเปิดร้านไม่ใหญ่มากนะแต่ถ้าเดินดิวจริงๆอ่ะก็ใหญ่แล้วแหละสังเกตตรงนี้มีกระเบื้องข้างหลังไม่มีกระเบื้องแล้วเพราะงบหมดกลายเป็นผนังธรรมดาทั่วไปแทนด้านหลังเป็นขายปลาขายอาหารทะเลไงมันเลยมีกลิ่นนะเราก็เลยต้องทำตัวพื้นเพื่อปิดกลิ่นแล้วก็ระบายอากาศนะครับอ้าวพัดลมระบายอากาศอยู่ไหนวะอ้าวพัดลมระบายอากาศไม่มีอ้าวแอร์ไปติดอยู่ตรงนู้นทำไมมันเดินท่อแบบนี้วะป้ายร้านเนี่ยจะบอกว่าสร้างผิดนะครับมันต้องมีเว้นวรรคด้วยแบร์เฮาส์มันต้องมีบรรทัดเว้นวรรคนะตามนี้ขึ้นโชว์ให้ดูเดี๋ยวค่อยแก้นะครับร้านนี้เหตุผลที่มันราคาสูงเพราะว่าข้างในเราอัดไฟแบบสวยๆเลยเพราะว่ามันเป็นร้านที่เปิดในช่วงกลางคืนฟู้ดวิลล่าเขาให้เกียรติให้สถานที่เราให้สิ่งดีๆกับเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนฟู้ดวิลล่านะครับก็เลยได้ร้านที่แบบสวยงามขนาดนี้แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะข้างในนี่คือเย็นฉ่ำนะใส่แอร์ใส่อะไรแบบว่าเต็ม BTU หนักๆนะลูกค้าเข้ามาจะได้เข้ามาเย็นๆในร้านนะครับนี่มีม่านอากาศนะทุกคนดูข้างบนนี่ตัวแพงอีกตัวหนึ่งม่านอากาศนั่นเองนะครับพื้นผมอยากให้เห็นพื้นนี่ปูสไตล์แบบคอนโดเลยรีสอร์ทหรูๆเลยเห็นไหมปูเป็นสลับเป็นปันปลายนะอย่างสวยแลกมาด้วยน้ำตาและเงินในกระเป๋าทีวีนี่สว่างนะทีวีไม่ใช่ทีวีธรรมดานะทีวีต้องแบบสว่างนะเพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบตั้งงานอยู่ช่วงกลางคืนนะต้องทีวีต้องสว่างเป็นพิเศษซึ่งก็จะแพงเป็นพิเศษเหมือนกันให้ดูป้ายเนี่ยออกแบบมาตั้งแต่60 วันที่แล้ว2 เดือนแล้วธีมสีเขาเป็นธีมไพ่ยิปซีเห็นไหมเ
Ten of Pentacle เนี่ย Ten of Pentacle เป็นธีมไพ่ยิปซีแล้วมันก็เป็นสีนี้แต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นอันนี้ป้ายข้างร้านนะกราฟิกผมบนอุบเลยเพราะอะไรรู้ป่ะตอนส่งไปอ่ะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำเงินสีม่วงสีชมพูนะร้านปริ้นออกมาเป็นส้มล้วนเลย นี่ก็เป็นเมนูขายดิบขายดีของร้านนะเป็นแคมเปญที่มาร์เก็ตติ้งเราก็มันเจิดเหมือนกันอยากจะแบบเกาะกระแสเลือกตั้งเข้ากับสีร้านพอดีเลยร้านธาตุดินนะครับธาตุดินนะแล้วมาเปิดร้านเนี่ย Operation Manager เนี่ยทำไมใส่เสื้อสีเนี่ยออกชมพูส้มอะไรเนี่ยลูกค้าก็ใส่เสื้อสีส้มอะไรเนี่ยเดี๋ยวใครจะหาว่าเรามีนัยยะทางการเมืองนะจะบอกว่าไม่ใช่นะมันพอดีโปะเชะพอดีมันมีเต็นท์หมอดูด้วยนะเต็นท์หมอดูนี่ทำธาตุดินนะแต่สีมันออกจะส้มอีกแล้วนี่แหละครับความบังเอิญของร้านเราไม่เข้าใจไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ทุกคนเราไม่ได้พูดเล่นว่ะ ทำไมอ่ะ มันอร่อยมาก มูฟออนก่อนมั้ง มุกก่อนแล้วเนาะ มูฟออนเถอะ ขออีกคำหนึ่ง ชื่อร้านโชราเมงนะครับใครมากินโชราเมงที่นี่ซานการันตีเลยเข้าห้างนี่จานนี้400 บาท เพราะว่ามีเนื้อวากิวมีทัฟเฟิลถึง400ยังไงก็ถึง แต่การมาเปิดตลาดมันดีนะเพราะว่าค่าเช่าที่มันดีกว่าในห้างมันถูกกว่าในห้างแต่ข้อเสียก็คือฝนตกแล้วก็คนเดินเขาเรียกอะไรตลาดตรงเนี้ยคนจะเดินเฉพาะช่วงกลางคืนจะสังเกตเห็นว่ารอบๆข้างเนี่ยจะคึกคักตอนกลางคืนกลางวันนี่คือเขาจะไปเดินข้างในข้างหลังกันมาครับเสิร์ฟเลยครับพี่อร่อยอ่ะ ขอบคุณนะ อร่อยมาก เฮ้ยผมชอบโต๊ะแบบในตลาดมากเลยมันเป็นแบบโต๊ะแบบ สแตนเลสง่ายๆเนาะ สแตนเลสง่ายๆแต่อาหารมันราคามันโหดอยู่อันนี้เป็นของร้านกูเม่พาสต้า อยู่ข้างๆร้านแบร์เฮาส์เลยนะคะ ร้านนี้เขาโฆษณาว่าเขาเป็นพาสต้าเส้นสด อุ้ยน่ากินมาก พาสต้าเส้นสดนะครับโคตรนัวเลยไม่ได้เลยนะ น้ำเขาออกแนวเข้มๆข้นๆว่ะชีสอ่ะมันกินชีสเลยชีสเยอะมากไม่ต้องโคตรถึงอะแล้วมัวเกินนานนะชีสมันเลยแข็งตัวมันแข็งแต่นี่ควันยังขึ้นอยู่นะทุกคนดูดิน้ำมันข้นมากอะข้นจนตัดเส้นเหลือแค่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านดังใน TikTok แล้วร้านนี้ดังใน TikTok อยู่นี้หลายร้านอาหารหรือว่าหลายแบรนด์เขาเกิดได้เพราะแบบ TikTok เหมือนกันเนาะเยอะมากเลยอะสร้างอาชีพให้คนอะเราว่าดีมากๆเลยอะแบร์ฮักเราก็เริ่มอพยพไปอยู่ TikTok แล้วนะครับใครอยากติดตามก็ไปติดตามที่ sunberry.bearhug นะครับทำไมต้องชื่อ sunberry.bearhug อ่ะมันเริ่มมาจากเรามี TikTok แกก็มีช่องแกแล้วก็มีช่องเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเล่นบ่อยจนกระทั่งโลกมันหันมาเล่น TikTok หมดแล้วก็เลยอัพคลิปทุกวันเลยไม่ค่อยเล่นบ่อยเท่าไหร่ซึ่งหน้าโปรไฟล์ก็เป็นหน้าซานเราเลยตั้งชื่อว่า sunberry แต่ว่าการเข้าไปอยู่ด้วยก็เลยเป็น sunberry bear hug เอาทั้งสองอย่างเลยพี่การอยากมีลูกของตัวเองใช่ไหมไม่มีอ่ะขี้เกียจไปฉีดโบท็อกฟิลเลอร์แล้วขี้เกียจหน้าตาดีแล้วอุ้ยพูดเหมือนแต่ก่อนหน้าตาดีขอโทษเฮ้ยมึงบูลลี่กูเหรอไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวทวิตเตอร์นะเฮ้ยจะบอกว่าวันนี้วันเปิดสาขาใช่ไหมเรามีบูธหมอดูด้วยนะเหมือนเรารู้ว่าลูกค้าแบร์เฮาส์ชอบความมูเว้ยเพราะว่าคอนเทนต์มูคนจะแชร์เยอะผิดปกติวันนี้ก็เลยแบบใครซื้อครบใบเสร็จจะได้ดูหมอฟรีซื้อครบ200 บาทนี่น้องผมเห็นหน้าตาอย่างนี้เทสาวเราเพิ่งรู้มาก่อนเลยนะว่าเขาเทสาวมีสาวเข้ามาแต่เขาไม่เอาไม่ได้เทก็เรียกว่าคิดแต่เรื่องงานแล้วเราบ่นว่าเราไม่มีแฟนเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาไม่ได้อยากมีแฟนแต่ว่าเขาอยากมีแฟนชั่วคราวมีสาวชั่วคราวเน้นซื้อเอาเน้นใช้เงินแก้ปัญหาจริงพูดจริงดูไม่ดีกินแบ่งกินชีสแบบโคตรชีสอ่ะชีสแบบโคตรชีสเลยใครชอบคุ้มร้านนี้เลยชีสคุ้มเยอะๆมุฟออนมุฟต่อดังใน TikTok ร้านนี้ก็ดังใน TikTok ร้านอาหารในตลาดฟู้ดวิลล่าเขาทำการตลาด TikTok เก่งเนาะเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องทำ TikTok แล้วเอาจริงๆผมว่า YouTube มันกลายเป็นสื่อที่แบบนั่งดูไปกินข้าวไปดูเพลินๆไม่ต้องโฟกัสอะไรมากร้านนี้เขาได้ฉายาว่าเนื้อทอด1 วิเพราะเขาจะเอาไปจุ่มน้ำมันแค่1 วินาที1 วินาทีสุกขนาดนี้เลยน้ำมันน่าจะร้อนมากไงมันก็เลยเนื้อข้างในแดงข้างนอกฉ่ำมาเด้งมากอ่ะเหมือนไม่ใช่เนื้อทำไมเราได้อะไรวะต้มวะกินเนื้อเนี่ยเหมือนไข่ต้มรู้สึกว่ากินไข่ต้มแทนได้กินแม็กกี้กินหมักเนื้อเท็กเจอร์เนี่ยให้ความรู้สึกว่าละลายในปากแต่ละลายออกมาเป็นกลิ่นซีอิ๊วคนที่ชอบกินเนื้อเราว่าชอบนุ่มนะไม่เหนียวไม่ติดฟันเนื้อสัมผัสดี
เคี้ยวง่ายมากเลยอ่ะดีว่ะคนในตลาดนี้ไม่มีของแบบอย่างนี้กินนะหลากหลายว่ะ ใครอยู่บ้านแถวนี้รับรองว่าไม่อดแน่นอนไม่ต้องไปห้างเลยนะ อ่ะไข่ต้มให้กินหน่อยเป็นไงอร่อย อยากกินป่ะ ผมจะบอกว่าพี่ซันบรรยายรสชาติได้เก่งมาก นะ ก็ นะ อ๋อ ใช่ ไข่ เล ต้ ย ม อะ คือต้องแบ่งคนตัดกินนะ ไม่งั้นตัดต่อเดี๋ยวไม่อิน อ่า อืม ดูเม็ดข้าวเขาดิมันเป็นเม็ดเม็ดอะมันไม่แฉะ ใช้เหมือนข้าวญี่ปุ่นท มีลิ้นซูวีด้วย ำอืม เห็นไหม กลิ่นมันค่อยๆมากลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทย กลิ่นอะไรวะมันค่อยๆมา มันมาเรื่อยๆ ตักเนื้อดูก็รู้เลยว่าเขาไม่ใช้มีดเลื่อย เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าใช้มีดเลื่อยเดี๋ยวโดนเชฟพอด่าอ่ะลึกไปอีก ลึก มุกลึกไอ้เหี้ยมึงขำมึงดูก็มาดีครับไอ้เหี้ยกูรู้ มันเป็นมีมแกไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวจะพี่เตเลย ฮะ เทเลย เดี๋ยวไปดูพี่นุ้ยพี่แจ๊ดไม่ต้องไปดูต้นฉบับ เลื่อยกูบอกว่าอย่าเลื่อย เฮ้ยข้าวผัดอร่อยพี่จ๋าคนอยู่บ้านแถวเนี้ยได้กินของดีมากในราคาสมเหตุสมผลและได้อยู่ในตลาดนัด ตลาดฟู้ดวิลล่าที่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียว ไม่มีรถไฟฟ้าผ่านใช่ มาแล้วป่ะรถไฟฟ้าต้องเข้าแล้วนะ รถไฟฟ้าต้องเข้าแล้วอะไรอ่ะเธอจะบอกว่าเปิดร้านแบร์เฮาส์ที่เนี่ยรีคูดเด็กยากมาก เพราะว่าคอนดิชันของการมาเป็นพนักงานร้านที่เนี่ย ต้องมีรถ ต้องมีรถ หรือถ้าไม่มีรถอ่ะเวลาเลิกงานดึกอ่ะเขาต้องเรียกแท็กซี่เพื่อกลับบ้าน ซึ่งค่าแท็กซี่แพงมากค่าน้ำมันก็แพง วันที่เราถ่ายเนี่ยวันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม เป็นวันอะไรรู้ไหมครับ มันเลือกปะ วันเลือกตั้ง คนอาจจะน้อยๆหน่อยเนาะเพราะว่าเขาไปใช้สิทธิ์กันบางคนก็กลับต่างจังหวัด ใช่ บางคนก็ไปเลือกใกล้ๆเขตบ้านตัวเองเนาะ ณวันนี้ที่ถ่ายนะ เป็นปีที่น้ำมันแพง ค่าไฟแพง ผมว่าเพิ่งกลับมาจากกวางโจวเขาว่าเปิดแอร์ทิ้งเลยเว้ย เปิดแอร์แล้วเปิดประตูด้วย นึกภาพไม่มีประตูกระจกนะ เปิดแบบเปิดแอร์ออกมาข้างนอกเลยอะเราก็ถามเขาว่าทำไมคุณเปิดแอร์ออกมาข้างนอกเขาบอกค่าไฟที่นี่ถูกมาก พี่เกดก็เรียนแบบเขาย่อมๆมาเนี่ยแกเปิดประตูแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งเลย ใช่ อันนี้ตั้งใจเรียนแบบฮ่องกง แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราอยู่ประเทศไทย แต่ณวันที่ลงคลิปเนี้ยน่าจะมีรัฐบาลแล้ว ซึ่งเราไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเป็นใคร ตัดคลิปนานขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ เดี๋ยวลงก่อนจัดตั้งรัฐบาลอีก บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ นับคะแนนนะยังนับคะแนนกันอยู่นะ แต่วันที่ลงคงจะรู้แล้วแหละว่าเป็นใครนะแล้วเราเป็นอะไรวันนี้เราไม่มีเสื้อสีอื่นใส่แล้วเหรอแบร์เฮาส์ร้านเนี้ยมันเปิดเลทมาประมาณ 1 เดือนกว่าๆธีมเติมอะไรออกแบบไว้ตั้งแต่ 60 วันก่อนเลือกตั้งแล้ว แล้ววันเปิดก็มาโปะเชสีนี้พอดีนะครับป้ายข้างร้านนี่สุดเด็ดเลยปริ้นสีผิดกราฟิกโคตรบ่นเลยกราฟิกบอกว่าเฮ้ยฉันออกแบบเป็นสีน้ำเงิน สีม่วง สีฟ้าทำไม มัน เป็ จะ น ปริ้นผิดได้ยังไง คุณแถยังไงก็แถไม่ขึ้น เอา ปริ้นไม่ดีส่งอาร์ตเวิร์กหลักสีไปให้เลย แต่ร้านอะปริ้นสีนี้มา ใช่ปะเนี่ย จริง อันนี้จริง ๆ ป้ายนี่ก็ติดผิดนะ เว้นวรรคผิด เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือน 2 เดือนเขาก็จะแก้แล้ว มันก็จะเป็นแบบ เป็นรักผิดยังไงอธิบายหน่อย คือคำว่าแบร์เฮาส์มันติดเกินไป ตาม CI ของแบรนด์เนี่ย มันต้องมี ต้องเว้น ช่องไฟ เว้นช่องไฟ บันทึกไว้ ได้ไงว่ามันติดกันเกินไป ไม่เท้าพี่เอาไม้บรรทัดไปวัดแล้ว มาในเชิงมาร์เก็ตติ้งเนี่ย CI มันจะแบบตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต้องชัดนะ ต้องเหมือนกันทุกสาขานะคำว่าแบร์เฮาส์ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่หมด การเว้นสเปซซิ่งต้องเหมือนกันหมด เคยเห็นแบรนด์ Adidas พิมพ์ตัวเล็กปะ เฮ้ย อ้าวจบละ อะไรผิดเธอตรงไหนไม่เข้าใจเลยสัก ชาแนลไม่มีพิมพ์ตัวเล็ก จะเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ที่เห็น คือตัวเล็กตัวใหญ่ทางมาร์เก็ตติ้งอ่ะสำคัญมาก เพราะอะไรถึงสำคัญอ่ะ มันเป็น CI อ่ะ ภาพจำเนาะ ใช่ ผมยกตัวอย่าง Apple อย่างเงี้ยพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กวะ เป็นลูกแอปเปิ้ล เป็นรูปแบบ อะไรผิดเธอตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งให้เขาทำฉันนะ ผมใช้ซัมซุงในตัวใหญ่ไอ้มึงบูลลี่อะไรนักหนากับซัมซุงวะ เอาก็คุณก็เข้ามาที่แอปเปิ้ลนะ นี่จะบอกว่าสาขาเนี้ยตอนที่เขาลื้อร้านออกไปอ่ะมันกลายเป็นพื้นเปล่าเลยนะ ถ้าไปดูใน IG ผมอ่ะแล้วเราก็สร้างร้านขึ้นมา สาขานี้เจ็บปวด เพราะว่าเกินงบ เออ แล้วก็เปิดเลทอีกทุกคนคิดดูสมมติขายได้เวลา 30,000 บาท อืม 30,000คูณ30ได้เท่าไหร่ 900,000 เนี่ยนี่คือสิ่งที่หายไป อ่า จากการเปิดเลทไป 1 เดือน ใช่เขาบอกว่าในโลกนี้มันมีต้นทุนที่แพงที่สุดคือต้นทุนเวลา อันนี้อาจารย์ชาติเคยพูดไว้ตอนขึ้นเป็นผู้ว่า เวลาเขาก่อสร้างถนนก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเลทอ่ะมันคือต้นทุนที่เราเสียไปจากการแบบไม่ได้ใช้มันอ่ะอันนี้ไก่คาราเกะนะครับ อืม กรอบอยู่เลยอะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วอะ เหมือน KFC เลย เหมือนไก่ป๊อปเคย เออ มีร้านหนึ่งที่จริงๆวันเนี้ย
ตั้งใจอยากมากินมากๆก็คือร้านกล้วยทอดพระราม5แต่ว่าประมาณ4 โมงก็คือหมดแล้วเสียดายมากเพราะว่าตอนนี้พวกเราถ่ายคลิปประมาณ2 ทุ่มนะคะก็หมดไปตั้งแต่4 โมงเวลาที่คนต่อแถวเยอะมากต้องรับบัตรคิวอะแกมีที่ฟูดวิลล่า แล้วมันจะมีร้านทับทิมกรอบในตำนาน ไม่เจอ อันนี้พูด ไม่เจอเหรอ ทีมงานหาพูดตรง จริง ๆว่า ปะเนี่ย ทีมงานหาไม่เจอ ใช่เพราะว่ามันหมดตั้งแต่ 10 โมง 11 โมงครับหมดละขายหมดแล้ว เขากินกันเช้าเหมือนกันนะ เป็นร้านทับทิมกรอบในตำนาน ถามว่าทำไมตำนานเขาขายน้อย หาไม่เจอ หาไม่เจอ ตอนที่มาสำรวจพื้นที่ตลาดฟู้ดวิลล่าครั้งแรกอะเราถามป้าว่ามีร้านอะไรอร่อยบ้างป้าตอบว่า อร่อยทุกร้านแล้วเราถามไม่ใช่ถามแค่คนเดียวเราถามประมาณ10 คนแล้วทุกคนพูดคำเดียวว่าอร่อยทุกร้าน คือ เฮ้ย ที่เนี่ยเขาคัดร้านอาหารมาแล้ว ฟู้ดวิลล่าไม่ใช่แค่ฟู้ดวิลล่ามันไม่ใช่ตลาดมันคือผู้คนมันคืออุดมการณ์ อุดมการณ์รักของอร่อย นี่คือฟู้ดวิลล่ามันไม่ใช่แค่ตลาดมันคืออุดมการณ์แล้วผมว่ามันไปแล้วมันไกลแล้ว มันไกลแล้ว เหมือนพวกกูอะไกล ไกล แล้ว แล้วกลับมาแกเราคิดว่าเป็นจาน อ้าวไม่ใช่เหรอ แกจับดูดิแกตกใจแน่ เฮ้ย เป็นจานกระดาษ เฮ้ยจานกระดาษ 1 2 3 ระวังนะฮะ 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 เป็นจานกระดาษจริงๆ ไม่เคยเจอจานกระดาษสีนี้เลยอ่ะอุ้ยชอบตะเกียบร้านนี้ไม่ต้องหัก เวลาเราหักตะเกียบเราก็จะเป็นแบบนี้ โอ้อันนี้แปลว่าหักตะเกียบแบบไม่มั่นใจในตัวเอง เอาเหรอ อืม เราว่าเรามั่นใจเลยนะ ใครเขา มันหักผิดวิธีไม่ได้ เออ มันใจ ใครเขาบิดอย่างนี้แล้วเขาก็ต้องแก๊กอย่างนี้ดินี่เองจะบิดอย่างนี้ทำไม โอ้ยคั่วไก่แห้งมาก คั่วไก่ร้านนี้อยู่ร้านแบร์เฮาส์แล้วมันหอมมากอะเรา อุ๊ย นั่งรออยู่หน้าร้านคือโคตรหอม อุ้ยชอบคั่วไก่แบบเนี้ยสนุก แล้วรสชาติมันไม่จัดว่ะอืม ทำไมคนผัดเขาหันมามองเป็นระยะเช็คว่าอร่อยเปล่าทำไมมันมีความเปรี้ยวๆแกได้จุดเปรี้ยวไหม ไม่นะ ไม่เปรี้ยวเหรอ อืม สงสัย เศษ กิน ส้มยูสุ หรือขี้ฟันเราเปรี้ยวเหรอวะ ว้าย ว้าย ทำไมคั่วไก่อะเปรี้ยว แกไก่หอมมาก อืม แกลองชิมไก่ดิ ชิ้นแม่งใหญ่มาก กัดนิดนึง คั่วไก่จริงๆเหมือนไก่ย่างเตาถ่าน เออ อื มันเป็นคนละกลิ่นกับเส้นนะทุกคน ไก่ไม่งเป็นคนละกลิ่นกับเส้น เชฟแปลว่าเขาผัดไก่แยก ไก่มีกลิ่นถ่านก๋วยเตี๋ยวมีความเปรี้ยว อะไรพี่ อะไรอยากรู้ว่ามีถ่านไหม เขาใช้เตาไฟฟ้าแล้วกัน เอาเหรอ ล้อเล่นอ่ะพูดถึงเรื่องเลือกตั้งใช่ไหมมันจะมีพักหนึ่งอ่ะที่มาแรงมากๆเลย เราจะมาแคสความสำเร็จกันว่าทำไมพักเนี้ยทั้งที่เพิ่งเกิดใหม่แต่ทำไมมันดูน่าเชื่อถือจังวะพูดอะไรก็ดูน่าเชื่อถือไปหมด เป็นความคิดของคนหรือเปล่า ที่บอกว่าน่าเชื่อถือไอ้นี่พูดกลาง โอเคนิดาโพลบอกว่าเขาได้รับความนิยม ๆอ่า สูงผมจะบอกว่าวิธีการสื่อสารของเขาอ่ะมันใช้เทคนิคการสื่อสารที่เรียกว่า fact and data ซึ่งการสื่อสารแบบ fact and data เนี่ยพวกผมกำลังพยายามใช้กันในองค์กรเนี่ย4 ปีแล้วนะยังทำได้แค่ประมาณ 50% ขององค์กร คือมันยากนะเว้ยที่จะสื่อสารแบบนี้ได้อธิบายหน่อย fact and data คืออะไรเสริมหน่อย คือการพูดกันด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง แล้วก็มีหลักฐานที่ชัดเจนจับต้องได้เป็นรูปธรรมเหมือนน้ำเดือดที่100 องศาเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตก เขาจะเรียกว่ามี time bound ประกอบ ใช่ แล้วก็จะมี data บางอย่างประกอบ สมมุติถ้าเราบอกว่าน้ำร้อนจังเลยไอเนี้ยเป็นความรู้สึกเรา แต่ถ้าแฟกต์แอนเดต้าน้ำตรงเนี้ยอุณหภูมิ100 องศาแล้วก็มีเครื่องมือจับต้องได้ว่ามัน100 องศาจริง ใช่คือส่วนมากอะเวลาเราจะฟีดแบ็กเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่เราจะต้องเหมือนไปโจมตีเขา แต่ถ้าเราฟีดแบ็กด้วย Fact and Data ส่วนมากจะเถียงไม่ออก ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยซานมึงชอบเลทว่ะ แล้วมึงล่ะ แต่ถ้าบอกว่าซานครับ เรานัดกันที่เวลา 10 นาฬิกาซานโผล่มา 10 นาฬิกา 15 นาที โดยที่เลยเวลานัดไปทั้งหมด 15 นาที เป็นปริมาณทั้งสิ้น 5 ครั้งจาก 15 ครั้ง ไอเนี้ยไม่โกรธไม่มีอารมณ์ก็คือแบบอ๋อเราฟีดแบ็กมาอ๋อโอเครับทราบนะ ใช่ซึ่งทักษะนี้ฝึกยากนะ ต้องมีสติในการพูดนิดนึงฟีดแบ็กงานใครอะ Fact and Data แบบต้องมาเต็ม ยิ่งงานอาร์ตเวิร์กอะพูดว่าไม่สวยอะไม่ได้นะ ๆครับ โหมันทำลายจิตใจมากเลยยิ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้สึกในการฟีดแบ็กอะเวลาคุณฟีดแบ็กงานศิลป์แล้วกันเราอยากรู้ว่าแกฟีดแบ็กยังไง สีเหมือนเลย ไม่ได้ป่ะพี่ เอ๊ะอันนี้เป็นความรู้สึกละ นี่ไม่ใช่ Fact and Data ไม่ใช่ละ เราจะบอกว่าสีมันซีดเมื่อเทียบกับตืด อ่า
มี Data ประกอบ แล้วมีบางครั้งที่แกลืมไหม ก็นี่ไงสีมันเลย กราฟิกนั่งน้อยใจไป7 วันเลย โอ้งอนนะ ไม่ได้7 วัน 7 เดือนค่ะ กลับมาที่การหาเสียงของพรรค จ้ะ บางพรรคเนี่ยขึ้นเวทีดีเบตโดยการบอกว่าเราจะทำให้รวยขึ้น เราจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ถ้าเป็นพรรคก้าวไกลอย่างเงี้ยที่เขาใช้แฟกต์แอนด์เดต้าเขาจะบอกว่าทำให้ดีขึ้นยังไง โดยที่ตัวเลขอ้างอิงเป็นยังไง โอ้โหดาต้าเน้น แล้ว มา เขา ก จะใช้งบจากเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่โยกมาเท่าไหร่เป็นจำนวนตัวเลขเท่าไหร่ ซึ่งผมเห็นจะมี2พรรคใหญ่ๆที่ทำก็คือพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมันมีทุกอย่างอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะเชื่ออะไรใช่ไหมเขาก็ต้องเชื่อจากข้อมูลความเป็นจริงนะเขาไม่ได้หลับหูหลับตาเชื่อนะ ทำให้กับสังคมไทยมันดีขึ้นเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ได้ตระหนักรู้ถึงการใช้ Fact and Data มาคุยกันเขาบอกว่าใดๆในโลกเนี่ยความจริงคือสิ่งที่ถกเถียงกันได้ดีที่สุดแล้วนะครับมันก็เลยทำให้พรรคก้าวไกลมันเป็นที่นิยมขึ้นมาเพราะว่าขึ้นเวทีดีเบตอะไรอะใช้ Fact and Data ค่อนข้างเยอะน่าเชื่อถือ โอ้ยแก3 ทุ่มเขายังกินกันทั้งตลาดอยู่เลยนะมันไม่ไหวสักทีเขาก็กินกันดึกเนาะ สาขานี้เปิดดึกพิเศษปะ สาขานี้ปิด3 ทุ่มถ้าอนาคตอ่ะมีลูกค้าเยอะช่วง4 ทุ่มก็จะปิด4 ทุ่มก็ได้ตอนนี้เหมือนเปิดดูฟีดแบ็กเฉยๆตอนนี้ก็ปิด3 ทุ่มแหละ ร้านแถวนี้เขาปิดดึกไหนลองเปลี่ยนเป็น Fact and Data ดิ ต้องไปถามว่ะร้านแถวนี้น่าจะปิด3 ทุ่มน่าจะปิดเพราะว่ายังไม่ได้เดินเข้าไปถามไม่รู้แต่ฟังมาว่าปิด3 ทุ่ม อันนี้ใช้ Fact and Data ไหม ใช้โพล ในการสำรวจ ในการสำรวจถ้าอยากรู้ต้องเดินไปถามปิดกี่โมงพี่ถ้าทุกคนเดินฟูลวิลล่าจนอิ่มท้องแล้วนะคะ ก็มาตกท้ายปิดมือด้วยชาฟองของแบร์เฮาส์นะคะเป็นเมนูที่บรรจุเป็นเมนูประจำแล้ว เย้ ตอนแรกเราทำเล่นๆนะไม่นึกว่าขายดีนะกลายไปมาขายดีมาก ใช่จนตอนนี้บรรจุแล้วค่ะ ก็มีสตรอเบอรี่มีฮันนี่เลมอนแล้วก็มีสาวรสค่ะ ใช่ บร ค ร รับ จุยาวๆ แล้วก็มีทุกสาขาเลย ใครที่ไม่ชอบผลไม้จ๋าๆหรือไม่ชอบชาจ๋าๆอันนี้เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆค่ะทุกคนอยากให้มาลองใครชอบชาส้มยูสุของแบร์เฮาส์นะคะก็จะชอบ3ตัวนี้แน่นอนแล้วก็มีท็อปปิ้งใหม่ชื่อว่าเย็นเย็นเจลลี่นะคะน้องเย็นเย็นเนี่ยคุณสมบัติก็คือเย็นสมชื่อเลยลื่นๆเย็นๆน้องก็คือจะเย็นกินกับชาฟองแล้วคือแบบฟินมาก ใช่คือกินอะไรร้อนๆมาใช่ไหมเจอเย็นๆเจลลี่ปุ๊บอะความเผ็ดคือแบบวืบหายเลย ใครกินชานมแล้วอยากกินเย็นๆน่ะก็สามารถสั่งแอดเมนูนี้ได้นะแอดท็อปปิ้งไปได้เลยอยากกินเมนูไหนก็สั่งแอดท็อปปิ้งตัวนี้ได้ อันนี้บรรจุเป็นเมนูประจำแล้วใช่ไหม ประจำแล้ว แล้วเมื่อไหร่เกนไมชาจะมา กำลังนำเข้าจากญี่ปุ่นเครื่องบินไม่ดีเลยแล้วดีเลยอีกเขาส่งเทสมาแล้วมันแบบเรายังจำรสชาติที่เราเคยขายได้ มันรสชาติไม่เหมือนเดิมมันดรอปลงไป 10% อย่างเงี้ยเราก็ยอมรับไม่ได้นะ นี่ปีหนึ่งแล้วแกยังจำรสชาติได้อยู่เหรอ มันจะมีกลิ่นข้าวติดจมูกเหมือนกลิ่นตัวสมมติแกเลี้ยงแมวใช่ป่ะหรือกลิ่นตัวเองอ่ะแกจะจำได้ว่าแกเคยกินรสชาติแบบนี้มา ใช่ มันจะตุตังหิดมันไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนนะ ทำไมฟังดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ กลับมาทุกคนกาพักชาฟองนะคะ ตอนนี้ก็มี 20 สาขาแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราเปิดต่อไปเรื่อยๆนะคะมาฟู้ดวิลล่ากันเยอะๆอาหารอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอนแล้วก็อย่าลืมปิดท้ายมื้อด้วยแบร์เฮาส์นะคะแล้วเมื่อไหร่แบร์จะแยกกับเฮาส์ไปแกเสร็จเมื่อไหร่นะวันไหนนะวันที่เท่าไหร่กี่โมงจะได้ตามถูก แบงก์เดต้า ตามบางทีงานรับเหมามันก็มีผิดบ้างต้องเข้าใจผู้รับเหมาเขาก็ไปเอาซับนอกอีกทีซับนอกอาจจะทำผิดไงตามสัญญาจะมีการรับประกันผลงานในระยะเวลา30 วันช่างส่งมอบงานวันที่พฤษภาคมปี 2566 ก็น่าจะประมาณวันที่มิถุนายน จะเสร็จ เสร็จสิ้นตามสัญญาหากไม่เสร็จสิ้นตามสัญญาจะมีการหักค่ามัดจำเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าก่อสร้าง เที่ยงคืนปุ๊บนาฬิกาปุ๊บเราดูปุ๊บแบร์ต้องแยกกับเขา ขอบคุณค่ะ คุณทำงานได้เยี่ยมยอดและตรงเวลามากขอบคุณค่ะ ครับ เย่